ดูเหมือนว่าด้านหน้าจะมีอุบัติเหตุนะครับผมดูจากรูปทรงเนี่ยน่าจะเกิดการหลับในแล้วก็ตกถนนอีกเช่นเคยนะมันเป็นภาพที่ชินตามากคือท่อนนี้มันเกิดเหตุหลับในและตกถนนอยู่บ่อยครั้งเพราะว่ามันเป็นท่อนท้ายๆของการเดินทางแล้วคนขับรถเนี่ยมักจะมาเช้ามืดที่นี่นะอ่อนเพลียอ่อนล้าแล้วหลับในกันอยู่ในช่วงเนี้ยไอ้ช่วงสระบุรีวังน้อยบางปะอินเนี่ยจะเกิดเหตุบ่อยมากเพราะฉะนั้นไอ้เส้นสะเทือนเนี่ยมันมีประโยชน์มากสำหรับคนขับทางไกลเนี่ยช่วยให้เขารอดได้นะมันสะดุ้งตื่นได้คนขับทางใกล้ไม่เข้าใจว่าจะทำไว้ทำไมในเส้นสะเทือน